เราลองมาหาชั้นต่างๆของ Academic Writing Layer Cake ในบทอ่านนี้กันนะคะ Writing is a complex socio-cognitive process involving the construction of recorded messages on paper or on some other materials and, more recently, on a computer screen. The skills needed to write range from making the appropriate graphic marks through utilizing the resources of the chosen language to anticipating reaction of the intended readers. The first skill area involves acquiring writing system, which may be alphabetic as in European languages. The second skill area requires selecting the appropriate grammar and vocabulary to form acceptable sentences and then arranging them in paragraphs. Thirdly, writing involves thinking about the purpose of the text to be composed and about its possible effects on the intended readership. One important aspect of this last feature is the choice of suitable style. Because of this characteristic, writing is not an innate natural ability like speaking, but has to be acquired through years of training or schooling. มาดูสิคะว่าประโยคใดคือใจความสำคัญหลักของเนื้อหาในย่อหน้านี้ ถูกต้องค่ะ ถ้าผู้เรียนตอบว่าประโยคแรก อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ topic sentence มักจะอยู่ในประโยคแรกหรือประโยคที่2ของย่อหน้าสำหรับย่อหน้านี้พูดถึงเรื่องอะไรกันคะที่เราอ่านกันมา Writing is a complex socio-cognitive process พูดถึงการเขียนว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ทางสังคมเชิงพุทธิปัญญาซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและในประโยคถัดมาพูดถึง the skills needed to write range from ตรงนี้ทำให้เราทราบว่ามีทักษะหลายทักษะที่เขาจะกล่าวถึงต่อมาตรงนี้แหละค่ะคือ major detail หรือ supporting fact ซึ่งไปสนับสนุน topic sentence ของเราว่ามีทักษะหลายอย่างในกระบวนการการเขียนในการเขียนเราจำเป็นต้องมีทักษะอะไรกันบ้างเหรอคะตาม transitional signal เราจะเห็นว่า the first skill the second skill และ thirdly ตรงนี้เป็น minor detail ค่ะ minor detail ตัวนี้หรือ supporting detail ตัวนี้ไปสนับสนุน supporting fact ของเราในเรื่องของทักษะที่มีอยู่หลายอย่างตรงนี้กล่าวถึงทักษะ3อย่างทักษะทั้ง3อย่างที่กล่าวถึงนั้นได้แก่ทักษะที่เกี่ยวกับระบบการเขียนที่เป็น alphabet ของชาวตะวันตกทักษะที่2ที่พูดถึงที่ควรจะมีในการที่จะเขียนก็คือทักษะความรู้ทางด้านไวยากรณ์ทักษะทางด้านคำศัพท์และทักษะที่3ต้องมีก็คือเกี่ยวข้องกับกระบวนการคิดการตั้งวัตถุประสงค์การกำหนดผู้อ่านของเรายังมีอีกหนึ่ง minor detail ค่ะถูกต้องนะคะ One important aspect of this last feature is the choice of a suitable style แต่ตรงนี้มองดีๆนะคะมิได้ขยาย supporting fact ของเราไม่ได้ขยายทักษะแต่กลับไปขยายทักษะที่3โดยพูดถึง suitable style ก็คือสไตล์ในการเขียนของเราซึ่งเกิดจากกระบวนการคิดและกำหนดว่าเราควรจะเขียนแบบไหนตรงนี้เป็น minor detail ของหัวข้อที่3ค่ะและสุดท้าย the concluding sentence ก็คือ writing is not an innate natural ability like speaking ในประโยคสรุปหรือ the concluding sentence เราจะเห็นว่าผู้เขียนของเราสรุปโดยใช้กระบวนการคิดขั้นสูงหรือ critical thinking skill ผู้เขียนไม่ได้มีการกล่าวถึงความคิดใหม่ใดๆเลยหากสรุปในความคิดขั้นสูงว่าการเขียนนั้น
ไม่ใช่ความสามารถที่เกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติหากเป็นการฝึกฝนและเป็นการเรียนรู้ที่เกิดในโรงเรียนและสะสมมาหลายๆปีค่ะเมื่อทราบองค์ประกอบของการเขียนและได้ศึกษาการเขียนในระดับย่อหน้ากันไปแล้วทุกคนคงมีความมั่นใจมากขึ้นในการเขียนดราฟที่ 1ดังนั้นครูขอให้ข้อแนะนำเพิ่มเติมว่าหลังจากที่เราได้เขียนร่างหรือดราฟที่ 1แล้วเราควรจะรู้จักวิธีการจัดการกับดราฟที่ 1ของเราโดยนำหลักการต่อไปนี้มาใช้นะคะหลักการข้อที่ 1ผู้เขียนต้องทบทวนว่างานเขียนของเรานั้นตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ผู้อ่านของเราคือใครเนื้อหามีความเหมาะสมกับผู้อ่านไหมงานเขียนมีรูปแบบที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือยังข้อที่ 2การเลือกสรรคำศัพท์ในงานเขียนถูกต้องเหมาะสมกับเนื้อหาและวัตถุประสงค์หรือไม่ข้อที่ 3หากมีคำศัพท์หรือวลีที่ใช้ซ้ำๆให้ตัดออกหรือเปลี่ยนหาคำอื่นคำเหมือน synonym มาใช้แทนที่ค่ะข้อที่ 4ผู้เขียนควรตรวจเช็คตัวเชื่อม conjunction conjunctive adverb ตัวเชื่อมในระดับคำระดับประโยคระดับย่อหน้าเพื่อให้งานเขียนของเรามีความสอดคล้องและมีเอกภาพข้อที่ 5ลองพิจารณาเรื่องของ topic sentence supporting sentences และ concluding sentence นะคะว่า topic sentence ของเราถูกต้องเหมาะสมและมีความสอดคล้องตรงตามใจความสำคัญหลักที่ตั้งเอาไว้หรือเปล่า supporting sentences ของเราได้ support หรือสนับสนุนรายละเอียดหลักรายละเอียดย่อยด้วยคำอธิบายและตัวอย่างที่ชัดเจนดีพอแล้วหรือยังส่วนประโยคสรุปหรือ concluding sentence ควรจะเน้นย้ำข้อมูลเดิมไม่มีข้อมูลใหม่และสรุปประเด็นหลักๆได้ถูกต้องหรือไม่ข้อที่ 6ตรวจเช็คตัวสะกดตรวจเช็คไวยากรณ์โครงสร้างประโยคเครื่องหมายวรรคตอนว่าเราได้ใช้ถูกต้องดีแล้วหรือยังถ้าเราได้แก้ไขทำครบทุกขั้นตอนแล้วก็เป็นอันว่างานเขียนร่างแรกของเราพร้อมส่งแล้วนะคะจำไว้นะคะงานเขียนที่ดีคืองานเขียนที่เกิดจากการอ่านหนังสือเยอะๆอ่านมากๆและเขียนบ่อยๆค่ะ